อยู่ต่ออีกหน่อยนะหรือว่าไอ้ที่นั่นไอ้ที่มันพอดไว้อาจจะโดนแบนอยู่กลัวเป็นงั้นแหละโหเมื่อกี้ฮะเจอห้อยหูแล้วกันอะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเจอโปสุดยอดได้ยิงไล่มีโปด้วยเฮ้ยลองเปิดดูของดิจะไม่ใช่โปได้ยังไง มีคนเอามาให้โอ้โหดูเม็ดคิดจบเกมนี่ใช้ไม่หมดอ่ะโอ้โหเม็ดคิดไม่พอฮะ แป้งแบบโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันตอนแรกก็เจอคนเอาดาบมาให้ขวานดาเมจ3,200ดาบดาเมจ2,000สุดยอดเมื่อกี้ก็ได้คาตานะมาด้วยไหนวะนั่นแหละสีฟ้านี่คาตานะหาห้องใหม่ไหมสุดยอดอ่ะไหนวะล่ะออกนอกแบบนี้โอ้เม็ดคิดที่ใช้ยังเปื่อยอ่ะที่บ้านนี่ยังโรงงานผลิตเม็ดคิดอ่ะนี่กดเกสเลยใช่คาตานะดินี่มันอะไรวะคาตานะแหละวัวตัวขาดโคตรโหดแรงอ่ะแรงจริงว่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งมันมีออฟอะไรนี่ออฟว่าเดี๋ยวจะด่าแน่ใจอุ้ยแน่ใจมันกินใช่ค่ะเยอะไม่ลดด้วยมีอยู่โคตรเยอะอะใส่เอวหาแมงจีใหม่สุดยอดเฮ้ยมันกลายร่างเหรอโอ้ใช่ทำไม่ลดเลยแล้วไอ้นี่ไม่เป็นอะไรอ่ะนี่ไงไม่เป็นไรตายแล้วโคตรฐานที่เราใช้เจอโปรเมื่อกี้ปะวะรู้สึกซอมบี้มันโหดว่ะหนีก่อนซอมบี้ดรอปเป็นอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะแถวนี้ดรอปเอ้าซอมบี้ดรอปของเหรอดอกของด้วยดรอปเงี้ยนะใช่ตีเลยโอ้โห power ถึงกับเลเวลอัพไม่เป็นไรหลักรวยอยู่แล้วไปโอ้ยมึงอยากกัดไปมึงมีเม็ดคิดกูใช้แล้วไม่ลดหัวหาห้องเล่นดีๆชัวร์เลยเมื่อกี้โปรนะฮะตั้งแต่มันดรอปไอ้นั่นออกมารู้เลยสุดยอดมีเล่น PS4 แล้วมีโปรด้วยโหถ่ายเป็นของในคอมมั้งแล้วมันเข้ามาลงโอเคแค่นี้นะ